นเลือดนกตอนที่2ภาคีเสียงแจ้นของนิรดาดังขึ้นทำให้ภาคีถึงกับสะดุ้งตื่นสายตาของเขาสำรวจไปรอบๆพร้อมกับความงงงวยเขามานอนอยู่ตรงนี้ได้อย่างไรกันเขามองสำรวจตัวเองอีกรอบเสื้อผ้าที่เขาใส่ตอนนี้มันคือเสื้อผ้าที่เขาใส่ไปในเมืองนี่นาเอ๊ะมันเป็นไปได้อย่างไรกันชายหนุ่มกำลังนั่งงงพร้อมกับรู้สึกว่าตัวเองแสบผิวด้วยแสงแดดที่กำลังเลียผิวของเขาอยู่เขาพยายามนึกถึงเหตุการณ์ที่ผ่านมามันเกิดอะไรขึ้นกับตัวเขากันแน่แสงแดดแรงๆช่วงสายๆของวันกำลังส่องสว่างจ้าจนทำให้เขาแสบตาเสียงไก่ป่าต่างพากันขันเจี๊ยวจ้าวท่ามกลางความเงียบของแสนภูดานภาคียังไม่ตอบตาเลยนะคะคุณมานอนอยู่ตรงนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่แล้วคุณแอบหนีดามานอนตรงนี้ได้ยังไงกันนิรดาถามรัวเป็นชุดภาคียังนั่งนิ่งอยู่กับพื้นหญ้าโดยมีเพื่อนร่วมงาน 3-4 คนนั่งรายล้อมมันเกิดอะไรขึ้นกันวะจะว่าเมาก็ไม่น่าจะใช่นิรดาบอกว่านายไม่ได้ดื่มแม้แต่หยดเดียวสมภพต้องการรู้ความจริงชายหนุ่มก็ยังนั่งนิ่งโดยที่ไม่ตอบอะไรจนสมภพต้องเรียกสติกลับคืนมาโดยการตบไหล่ 2-3 ทีเฮ้ยดื่มหรือยังวันนี้พี่ภาคีคมสันสมทบอีกคนดาภพคมสันเดชภาคีค่อยๆมองหน้าทีละคนพร้อมกับเรียกชื่อสมภพนายช่วยพาภาคีขึ้นไปที่ห้องหน่อยเถอะดาไม่ไหวจริงๆแค่ได้กลิ่นเสื้อผ้าที่ภาคีใส่ดาก็จะอ้วกแล้วนิรดาไม่พูดเปล่าเธอมีอาการแสดงร่วมด้วยสมภพพยุงหิ้วปีกคนละข้างกับเดชส่วนคมสันอาศัยอยู่เป็นเพื่อนนิรดาเธออาเจียนออกมาจนหมดกระเพาะเลยก็ว่าได้เธอนั่งอาเจียนไปด้วยความทรมานในใจก็คิดว่าภาคีแฟนหนุ่มของเธอไปเอาชุดเก่ามาใส่ทำไมทั้งที่อาบน้ำเข้านอนแล้วนี่แล้วกลิ่นที่เธอได้นั้นมันเป็นกลิ่นคล้ายๆกับซากศพก็ไม่ปานเธออยากจะเอ่ยปากถามทุกคนเหมือนกันแต่ก็มาอาเจียนซะก่อนความสงสัยเลยยังค้างคาใจเธออยู่คมสันค่อยๆลูบหลังให้หล่อนอาการของหล่อนค่อยๆดีขึ้นจนพอที่จะเดินขึ้นห้องตามแฟนหนุ่มของเธอภาคีอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าเรียบร้อยพร้อมที่จะทำงานแต่ต้องมาสะดุดเพราะสมาชิกทุกคนรั้งเอาไว้พวกเขาต้องการรู้ความจริงที่ภาคีไปนอนตากน้ำค้างที่ลานหญ้านั่นได้อย่างไรทุกคนคงจะไม่รู้หรอกว่าพวกเขาจะไม่มีทางได้คำตอบเพราะภาคีเองก็จำได้แค่คลับคลาเท่านั้นฉะนั้นเขาไม่กล้าเล่าให้ใครฟังแน่นอนทุกคนคงคิดว่าเขาบ้าแน่ๆสู้เก็บเอาไว้เป็นความลับดีกว่าไปสำรวจกันเถอะเขาพูดจบก็เดินนำลงไปด้านล่างสร้างความมึนงงให้กับทุกคนทั้งหมดเดินเท้าเข้ามาในป่าที่มีบ้านเรือนของชาวบ้านป่าปลายวัตถุโบราณที่พวกเขาจะต้องมาสำรวจเป็นเจดีย์ที่ถูกค้นพบโดยชาวบ้านแสนภูดานมีการเล่ารุ่นสู่รุ่นจนมาถึงปัจจุบันชาวบ้านที่นี่ไม่มีใครกล้าเข้ามาที่เจดีย์แห่งนี้ด้วยมีเรื่องเล่าที่น่ากลัวชวนขนลุกนั่นเองเจดีย์แห่งนี้จึงถูกทิ้งร้างเอาไว้เป็นสิบปีภาคีนึกเสียดายในใจว่าน่าจะมีคนไปแจ้งทางการให้เร็วกว่านี้ความเสียหายจะได้ลดน้อยลงไปอีกจะนึกไปแล้วบริเวณที่ตั้งของเจดีย์ล้างแห่งนี้มันก็วังเวงสมคำล่ำลือจริงๆเขาสังเกตได้จากอาการของแต่ละคนส่วนตัวเขาเองนั้นเขาไม่ค่อยเชื่อเรื่องแบบนี้อยู่แล้วนิรดาผู้ซึ่งไม่มีหน้าที่เกี่ยวข้องจึงขอนั่งดูพวกนักโบราณคดีทำงานเธอเดินไปที่ใต้ต้นไม้ใหญ่เพื่อจะหาที่นั่งหลบแดดชั่วแวบเธอรู้สึกเหมือนมีสายตาของใครบางคนจ้องมองเธออยู่อาการเสียวสันหลังวาบขึ้นมาทันทีต่อด้วยอาการขนลุกตั้งชันตามมาเธอหันมองไปรอบๆบริเวณ
สิ่งที่เธอเห็นก็คือต้นไม้ใหญ่น้อยที่ขึ้นเต็มทั่วบริเวณระหว่างที่ทั้งหมดกำลังเดินสำรวจรอบๆเจดีย์สมภพก็อดที่จะคิดไม่ได้ว่าเพื่อนของเขาไปนอนอยู่ที่ลานหญ้าตรงนั้นได้อย่างไรกันแต่เขาก็ไม่กล้าที่จะถามเพราะรู้นิสัยของภาคีดีพอสมควรในยามที่เขาทำงานเขาจะไม่พูดเรื่องอื่นนอกจากเรื่องงานเลยชายหนุ่มทั้ง4 คนเดินจนจะครบรอบองค์เจดีย์พวกเขาก็ต้องชะงักเพราะมีปากทางเข้าเจดีย์พอที่คนจะเดินเข้าไปได้ทั้งหมดมองหน้ากันไปมาเหมือนกำลังจะถามว่าจะเข้าไปข้างในดูไหมยังไม่มีเสียงตอบทั้งหมดก้าวเท้าเดินไปที่ปากประตูทางเข้าของเจดีย์เดชกับคมสันเกิดอาการกลัวขึ้นมาทันทีภาคีสังเกตเห็นทั้ง2 คนเขาเปลี่ยนใจกระทันหันบอกกับทุกคนว่าเดินสำรวจด้านนอกก่อนแล้วกันวันนี้ยังไม่พร้อมที่จะเข้าไปด้านในคมสันยิ้มเจิดๆขึ้นมาทันทีเขารีบกุลีกุจอตรวจสอบบริเวณรอบเจดีย์อย่างขยันขันแข็งเจดีย์องค์นี้ในความคิดเห็นของภาคีแล้วอาจจะเป็นเจดีย์ที่สืบค้นได้ยากว่าเกิดขึ้นในสมัยใดลวดลายต่างๆเริ่มเลอะเลือนไปหมดแล้วรวมทั้งรูปทรงที่จะบอกก็ยังบอกได้ยากว่าอยู่ในยุคสมัยไหนชายหนุ่มคิดแค่ว่าถ้าไม่รู้ว่ามันเป็นเจดีย์สมัยไหนก็ขอสำรวจแล้วบูรณะเท่าที่จำเป็นทำตามเขาโครงเดิมให้เหมือนมากที่สุดก็พอดูยากเหมือนกันนะยิ่งรูปทรงไม่เหลือแล้วแบบนี้คงจะบอกได้ยากว่าสร้างขึ้นสมัยไหนงานช้างเหมือนกันนะเนี่ยแถมยังต้องเข้าไปในเจดีย์อีกสมภพพูดขณะที่ภาคีกำลังง่วนอยู่กับการสำรวจข้าสงสัยว่าทำไมไม่มีหน่วยงานไหนมาสำรวจเดชสงสัยก็เราเป็นหน่วยงานทางด้านนี้อยู่แล้วยังจะมีใครที่ทำงานเหมือนเราอีกเหรอพี่คมสันแย้งข้าหมายถึงว่าพวกหน่วยงานท้องถิ่นน่ะอย่างเช่นองค์การบริหารส่วนตำบลอะไรแบบนี้น่ะปล่อยทิ้งเอาไว้ซะนานเชียวเพิ่งจะมาแจ้งแสดงว่าเพิ่งเข้ามาดูแล้วก็แจ้งแล้วไอ้ที่ผ่านมาน่ะเขาทำอะไรกันอยู่ของเขานะงงว่ะเดชพูดมาถึงตรงจุดนี้ทุกคนก็ออกอาการงงเหมือนกันนั่นน่ะสิปล่อยทิ้งร้างเอาไว้นานขนาดนี้ได้ยังไงกันก็มันมีวิญญาณน่ะสิวะเสียงชายชราดังขึ้นเฮ้ยชายหนุ่มทั้ง4ร้องเสียงหลงพร้อมกับสะดุ้งสุดตัวอ้ายเสียงกรีดร้องด้วยความตกใจของนิรดาก็ตามมาติดๆทุกคนหันไปมองตามเสียงที่ได้ยินพวกเขาทั้งหมดก็ต้องตกใจอีกเป็นครั้งที่2นั่นคนจริงๆใช่ไหมไม่ใช่ผีแน่นะทุกคนพยายามถามตัวเองว่าสิ่งที่พวกเขาเห็นอยู่นี้คือคนหรือว่าผีชายชราที่มีหนวดเครารุงรังหน้าตาเหี่ยวย่นฟันหลอหมดปากยืนหัวเราะอยู่ไม่ห่างพวกเขากลิ่นสาบๆลอยตามลมมาเตะจมูกชายทั้ง4 คนทุกคนทำจมูกฟุดฟิตนิรดาตั้งสติได้รีบวิ่งเข้ามาเกาะแขนแฟนหนุ่มยิ่งทำให้ชายชราหัวเราะออกมาดังๆพร้อมกับพูดขึ้นว่าไอ้ที่มันอยู่ในนั้นน่ะมันน่ากลัวยิ่งกว่าข้าอีกนะชายชราพูดจบก็เดินจากไปทุกคนยังยืนตื่นตระหนกไม่หายเกิดมาพวกเขาทั้งหมดก็น่าจะเพิ่งมาเจอนี่แหละเรื่องราวที่น่าพิศวงแค่ชายชรายังทำให้พวกเขาทั้งหมดตกใจจนแทบกระโดดแล้วยังมีการมาขู่อีกว่าภายในองค์เจดีย์มีสิ่งที่น่ากลัวกว่าหน้าตาของแกอีกเท่านั้นหลังทั้งหมดต่างสังเกตเห็นขนแขนของแต่ละคนลุกตั้งชันแข่งกันหน้าดูทีเดียวภาคีหยุดยืนคิดทบทวนคำพูดของชายชราที่เพิ่งเดินจากไปนี่คือคำขู่หรือว่าล้อเล่นกันแน่เขามั่นใจขึ้นมาทันทีว่างานนี้เริ่มดำเนินการยากขึ้นอุปสรรคที่สำคัญคือความกลัวของเพื่อนร่วมงานของเขานี่แหละอย่าไปเชื่อลุงแกเลยแกมาหลอกเราเล่นนั่นแหละผีไม่มีจริงหรอกนะเอาละเราทำงานกันต่อเถอะรีบสำรวจแล้วจะได้ทำการบูรณะร่องรอยเหลืออยู่น้อยมากดีนะที่ไม่ใช่หน้าฝนไม่งั้นสนุกแน่ภาคีพยายามเบี่ยงเบนความสนใจของเพื่อนร่วมงาน
ทั้งที่เขาก็กำลังคิดทบทวนคำพูดของชายชราคนนั้นคนอะไรหน้าตาน่าเกลียดน่ากลัวจริงๆบ้าจริงเชียวโผล่ออกมาได้ด่าแทบหัวใจวายนิรดาพูดคล้ายจะฟ้องภาคีนักโบราณคดีทั้งสี่ทำการสำรวจจนเวลาล่วงเลยบ่ายแก่ๆแต่บริเวณนี้มีต้นไม้ใหญ่ปกคลุมทำให้แสงแดดส่องลงมาไม่ถึงจากบริเวณที่สว่างไสวมันจึงกลับกลายเป็นที่มืดครึ้มไปในทันทีองค์เจดีย์ที่แลดูว่าเป็นของเก่าบัดนี้ทำให้ทุกคนกลัวขึ้นเป็นสองเท่านิรดาที่นั่งอยู่ใต้ต้นไม้ก็ค่อยๆขยับตัวลุกขึ้นแล้วรีบเดินมาหาภาคีทันทีเธอรู้ทันทีด้วยสัญชาตญาณของเธอเองว่าเดี๋ยวจะต้องมีผีภาคีพยายามทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้บางครั้งก็รำคาญเพื่อนร่วมงานเหมือนกันแต่รักษามารยาทเอาไว้ไม่พูดออกไปภาคียืนมององค์เจดีย์ที่ตั้งตระหง่านตรงหน้าของเขาค่อยๆกวาดสายตาลงมาที่ฐานขององค์เจดีย์ประตูทางเข้าที่ปิดตายมานานนับการเวลาไม่ได้ภาคีก้าวเท้าอย่างช้ามือของนิรดาหญิงสาวล้างแขนของเขาเอาไว้ภาคีจะเข้าไปข้างในเหรอไม่เอานะเสียงสั่นๆของแฟนสาวดังขึ้นชายหนุ่มเดินก้าวเข้าไปอย่างคนไร้สติหญิงสาวพยายามจะล้างแขนของเขาเอาไว้แต่มันก็ไม่ได้เป็นผลร่างกายของภาคีชายหนุ่มแข็งทื่อเสียงนิรดาร้องเตือนสติของชายหนุ่มแต่มันก็ไม่ค่อยจะเป็นผลคมสันรีบเดินมาตัดหน้าของภาคีพี่ภาคีอย่าเข้าไปเลยนะคมสันร้องห้ามออกไปเสียงของเขาปล่อยออกอย่างเย็นชาคมสันถูกผลักจนเกือบกระเด็นเขายืนงงอยู่ชั่วครู่ไม่รู้ว่าอะไรมันเกิดขึ้นมาอยู่ๆหัวหน้างานของเขามีอาการแบบคนไร้สติทุกคนยืนมองกันไปมาต่างคนต่างก็หาคำตอบไม่เจอสายลมที่นิ่งสนิทบัดนี้กลับพัดมาวูบใหญ่ทุกคนรู้สึกขนลุกขึ้นมาทันทีชายหนุ่มที่ดูเหมือนคนไร้สติกำลังเดินก้าวเข้าไปใกล้ประตูของฐานเจดีย์นิรดาได้แต่ยืนมองด้วยความกลัวเธอเองพยายามถามตัวเองอยู่ตลอดเวลาว่าภาคีแฟนหนุ่มของเธอล้อเล่นใช่ไหมสายลมพัดวูบเมื่อครู่สงบลงทุกคนยืนมองไปทั่วบริเวณว่ามันเกิดอะไรขึ้นทุกสายตาต่างจ้องมองจับจ้องไปที่ชายหนุ่มเขาเอื้อมมือจับที่บานประตูพร้อมกับดันมันเข้าไปเอียดเสียงบานประตูดังแสบแก้วหูทุกคนประตูเหล็กบานใหญ่เปิดออกแล้วทุกคนยืนมองอ้าปากค้างพร้อมกับกลิ่นเหม็นสาบโชยออกมาจนต้องถอยผงะจะมีก็แต่ภาคีชายหนุ่มนักโบราณคดีเท่านั้นยังยืนตะหง่านอยู่อย่างคนไร้สติจิตใต้สำนึกของเขานั้นคิดไปถึงแหวนพลอยที่เขากำลังสวมอยู่ที่นิ้วมือชายหนุ่มลูบหัวแหวนไปมาฮ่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 าส่วนประสาทของภาคีได้ยินเสียงหัวเราะของใครบางคนที่ฟังแล้วมีอำนาจหัวเราะออกมาอย่างสะใจดวงตาที่ไร้แววของภาคีจ้องมองฝ่าความมืดเข้าไปภายในขาของเขายกก้าวเข้าไปเสียงหญิงสาวกรีดร้องขึ้นมาทันทีอย่านะอย่าเข้าไปภาคีหงายหลังล้มลงกับพื้นนิรดารีบวิ่งเข้าไปประคองแฟนหนุ่มด้วยความตกใจภาคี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 ทุกคนได้สติกลับคืนมาจากอาการตื่นตะลึงรีบวิ่งตามหญิงสาวเข้าไปดูชายหนุ่มที่กำลังนอนไม่ได้สติอยู่กับพื้นที่มีหญิงสาวนั่งเขย่าตัวอยู่ข้างๆรีบพากลับก่อนดีกว่าสมภพรีบพูดพร้อมกับพยุงแขนของภาคีให้ลุกขึ้นชายหนุ่มไม่มีทีท่าว่าจะรู้สึกตัวลูกน้องทั้ง3 คนพยุงร่างของหัวหน้าเดินกลับไปที่พักนิรดายังตกตะลึงกับเรื่องที่เธอเพิ่งจะพบเจอเมื่อครู่เธอยืนนิ่งในหัวของเธอมันมีคำถามอยู่มากมายว่ามันคืออะไรกันแน่พร้อมกับชายหางตามองรอดผ่านประตูเหล็กที่กำลังเปิดอยู่เข้าไปภายในของฐานเจดีย์ที่มีแต่ความมืดมิดเธอเองก็อยากจะรู้อยู่เหมือนกันว่าข้างในมันมีอะไรเข้ามาสินิรดาถึงกับสะดุ้งสุดตัวแทบจะกรีดเสียงร้องออกมา
แต่ทว่าเธอไม่สามารถทำได้เธอแข็งใจก้าวขาแล้วออกกำลังวิ่งสุดชีวิตโดยที่ไม่หันหลังกลับไปมองจบตอนที่2